ขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นที่เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 วันนี้ลากยาวมาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับ 2 ปีกว่าแล้วนะครับสำหรับสถานการณ์แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นยังไม่คลี่คลายมีหลายชาตินั้นเนี่ยครับพยายามที่จะเสนอตัวเพื่อที่จะคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นนั้นเนี่ยทูเคียก็ทำหน้าที่เป็นคนกลางแต่ว่าทำได้เพียงแค่2 ครั้งนะครับท้ายที่สุดนั้นก็ดูเหมือนว่าต้องเลิกกันไปเนื่องจากว่าทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นไปออกกฎหมายไปออกคำสั่งนะครับว่าชาติใดก็ตามหรือว่าใครก็ตามที่เป็นตัวแทนของยูเครนหากไปเจรจากับทางด้านรัสเซียนั้นก็ถือว่าเป็นการทำผิดกฎหมายนะครับในขณะที่ทางด้านจีนก่อนหน้านี้ก็ออกมาเสนอเรื่องของรถแมพเส้นทางสู่สันติภาพก็ดูเหมือนว่าได้รับการยอมรับจากฝากฝั่งของทางด้านรัสเซียยูเครนเองนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเปิดเส้นทางในการที่จะยอมรับข้อตกลงของจีนเช่นเดียวกันแต่ชาติตะวันตกที่นำโดยสหรัฐอเมริกาก็มองว่านี่เป็นการให้โอกาสให้ผลประโยชน์กับทางด้านฝั่งของรัสเซียไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะสร้างสันติภาพนะครับและล่าสุดนั้นที่มีเสนอตัวเป็นคนกลางในการเจรจาเป็นเวทีใหญ่ที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองก็คือทางด้านสวิตเซอร์แลนด์การเจรจานั้นจะเกิดขึ้นวันที่ 15-16 มิถุนายนนี้ล่าสุดนั้นเนี่ยวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ก็พยายามที่จะออกมาเรียกร้องให้ชาติมหาอำนาจนั้นเข้าร่วมการประชุมแต่ว่าก่อนที่จะไปตรงนั้นคุณผู้ชมครับต้องไปดูสถานการณ์ความขัดแย้งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้แผนที่นี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นแผนที่ที่เรานำมาให้ดูกันโดยตลอดนะครับเวลานี้เนี่ยครับจุดที่เรียกว่าเป็นจุดพีคสุดนั้นอยู่บริเวณคาคีฟครับกองทัพของรัสเซียได้มีการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ของคาคีฟเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับก็จะเห็นเนี่ยครับว่านี่เป็นเส้นทางถ้าเป็นสีชมพูทั้งหมดเป็นพื้นที่ที่รัสเซียนั้นยึดครองเอาไว้ส่วนที่เห็นเป็นจุดแดงแล้วก็จุดแดงวงกลมขาวเนี่ยครับคุณผู้ชมนั่นเป็นพื้นที่แนวหน้าที่มีการสู้รบอย่างต่อเนื่องสำหรับในส่วนคาคีฟถ้าเราดูโฟกัสไปพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมันเป็นพื้นที่ชายแดนที่อยู่ติดกับเมืองเบลโกรอดเนี่ยครับคุณผู้ชมครับดังนั้นวันนี้เนี่ยสถานการณ์การสู้รบนั้นไปอยู่ที่เมืองคาคีฟเพราะอะไรประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียนั้นออกมาบอกนะครับว่าเขาไม่ได้มีความตั้งใจในการที่จะให้กองทัพรัสเซียนั้นเนี่ยเข้าไปยึดเมืองคาคีฟแต่อย่างใดแต่ความตั้งใจของเขานั้นต้องการที่จะขยายแนวกันชนนะครับแนวกันชนที่ว่าคืออะไรเมืองเบลโกรอดนั้นเนี่ยครับเป็นเมืองชายแดนของรัสเซียอยู่ห่างจากคาคีฟเนี่ยนะครับแค่5 กิโลเมตรเท่านั้นเองสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นเนี่ยก็คือว่ากองทัพของยูเครนนั้นมักจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับโจมตีเข้าไปยังเบลโกรอดไม่ว่าจะเป็นคลังแสงคลังน้ำมันนะครับแล้วก็รวมถึงอาคารบ้านเรือนของพลเรือนในเบลโกรอดถูกโจมตีหลายครั้งด้วยกันตรงนี้เองครับทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกว่ามันจำเป็นที่จะต้องขยายแนวกันชนนั่นหมายความว่าจะต้องไล่ทหารของยูเครนนั้นเนี่ยครับให้ถอยร่นไปทางตะวันตกมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้พื้นที่แนวกันชนมันกว้างและไม่สามารถยิงนะฮะโดรนหรือว่าขีปนาวุธเนี่ยเข้าไปเมืองเบลโกรอดได้นั่นคือความตั้งใจดังนั้นสถานการณ์เนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นก็ต้องบอกว่ามีการตอบโต้กันไปมาโดยเฉพาะเนี่ยในเมืองคาคีฟครับรัสเซียนั้นมีการยิงขีปนาวุธเนี่ยแล้วก็ไปตกที่ห้างแห่งหนึ่งสร้างความเสียหายพอสมควรมีผู้คนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากในขณะที่ฝั่งของยูเครนนั้นก็มีการตอบโต้นะครับซึ่งล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวว่ายูเครนนั้นได้มีการยิงจรวดหรือว่าขีปนาวุธเนี่ยครับเข้าไปยังพื้นที่ของลูฮานซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นยึดครองเอาไว้นะครับโดยเฉพาะการโจมตีเข้าไปยังพื้นที่ที่เป็นสนามบินรวมถึงโรงเรียนฝึกทหารนะครับก็สร้างความเสียหายแต่ยังไม่มีรายงานตัวเลขผู้บาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับนั่นคือการตอบโต้กันไปมาเป็นสถานการณ์ในปัจจุบันนี้ในขณะที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ครับผู้นำของยูเครนเองนั้นได้เดินสายนะครับไปยังประเทศในสหภาพยุโรปหลายประเทศนะครับเดินทางไปที่สเปนเดินทางไปที่เบลเยียมไปเพื่ออะไรเพื่อไปขอความช่วยเหลือนะครับโดยล่าสุดนั้นเนี่ยเจ้าตัวนั้นไปที่สเปนแล้วก็ไปพบกับทางด้านประธานาธิบดีเปโตร ซานเชสผู้นำของสเปนนะครับโดยทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็ได้มีการพูดคุยแล้วก็เรียกร้องเนี่ยให้สเปนนั้นให้การสนับสนุนพวกเขาซึ่งสเปนนั้นก็ตกปากรับคำนะครับในการที่จะสนับสนุนยูเครนโดยเฉพาะงบประมาณเนี่ยประมาณสัก 40,000 ล้านดอลลาร์ประมาณสัก 40,000 ล้านบาทถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยครับคุณผู้ชมครับในการที่จะจัดหาระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยเฉพาะเจ้าแพทริออตนะครับมีการรายงานจากสื่อมวลชนของสเปนบอกว่าสเปนนั้นจะจัดหาแพทริออตให้ถึง12ระบบด้วยกันนอกจากนั้นยังมีเรื่องของกระสุนนะครับเรื่องของโดรนต่างๆที่จะมีการจัดหาให้กับทางด้านฝั่งของยูเครนแต่ไม่ได้มีการยืนยันนะครับว่าการจัดหานั้นเนี่ยจะมีการจัดส่งเมื่อไหร่หลังจากนั้นครับทางด้านฝั่งของวโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นก็เดินทางไปที่ประเทศเบลเยียมครับ
ไปที่เบลเยียมนั้นก็ไปเจอกับนายกรัฐมนตรีของเบลเยียมเช่นเดียวกันและสิ่งที่ทั้งสองนั้นมีการลงนามนั่นก็คือว่าเบลเยียมนั้นตกปากรับคำกับทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนกี้ครับว่าจะมีการจัดหาเครื่องบินรบโดยเฉพาะเครื่องบิน F-16 เนี่ยให้กับยูเครนจำนวน30 ลำด้วยกันแต่ว่า30 ลำนั้นเนี่ยไม่ใช่บอกว่าให้แล้วเนี่ยจะได้เลยนะครับเบลเยียมบอกว่าจะมีการทยอยจัดส่งชุดแรกนั้นอาจจะส่งได้เนี่ยภายในปลายปี2567นะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาจะสามารถเนี่ยครับจัดส่งให้ได้อีกทีเนี่ยหรือว่าจบทั้ง30 ลำเนี่ยก็คือในช่วงปลายปี2571นะครับนั่นก็คือหมายความว่าอีก4 ปีถึงจะได้เครื่องบินรบเนี่ยครบจำนวน30 ลำก่อนหน้านี้เนี่ยครับมีทางด้านเนเธอร์แลนด์แล้วก็เดนมาร์กเคยตกปากรับคำว่าจะส่งเครื่องบินรบให้กับทางด้านยูเครนแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เป็นแบบนั้นนะครับยังไม่สามารถที่จะจัดส่งเครื่องบินรบให้กับทางด้านยูเครนได้นะครับในขณะที่ฝั่งของยูเครนเองนั้นมีความคืบหน้าครับปัจจุบันนั้นเนี่ยบอกว่าต้องการเครื่องบินรบเนี่ย120 ถึง 130 ลำด้วยกันเซเลนกี้บอกแบบนี้แต่นักบินยูเครนตอนนี้เนี่ยที่ไปฝึกขับเครื่องบิน F-16 เนี่ยมีเพียงแค่12 คนจะเอาเครื่องบิน130 ลำนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรอย่างไรแต่ว่าจะได้แบบนั้นหรือไม่นั้นก็คงจะต้องรอดูกันนอกจากนั้นแล้วครับวโลดิเมียร์เซเลนกี้นั้นออกมาเรียกร้องครับตอนนี้บอกว่าสิ่งที่เขาอยากจะเห็นนั่นก็คือต้องการเห็นผู้นำโดยเฉพาะเนี่ยครับผู้ที่มีอิทธิพลในโลกนี้ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนะครับเข้าร่วมเวทีสันติภาพที่จะจัดขึ้นวันที่16 มิถุนายนนี้ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีหลายชาติที่ตอบรับอยากจะเข้าร่วมประชุมแต่ดูเหมือนว่าทางด้านสีจิ้นผิงกับโจไบเดนนั้นเมินเวทีนี้นะครับไม่อยากเข้าร่วมประชุมด้วยก็คงจะต้องรอดูทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนกี้นั้นเนี่ยครับมีธงครับคุณผู้ชมครับว่าในการประชุมในครั้งนี้เนี่ยเขามีข้อเสนอเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งข้อเสนอของยูเครนมีอะไรบ้างสำหรับเส้นทางเพื่อที่จะยุติความขัดแย้งเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะครับข้อเสนอของเขาแผนสันติภาพ10 ข้อของผู้นำยูเครนข้อแรกนั้นคือความปลอดภัยของนิวเคลียร์และกัมมันตภาพรังสีเน้นที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์นั่นก็คือหมายความว่าจะต้องปกป้องโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในยุโรปที่เมืองซาปอริเซียที่รัสเซียยึดครองกันอยู่2เนี่ยความปลอดภัยทางอาหารรวมถึงการรับประกันว่ายูเครนนั้นจะต้องสามารถส่งออกธัญพืชไปยังประเทศที่ยากจนที่ได้นะครับก็คือการส่งออกธัญพืชผ่านทางทะเลดำนั่นแหละนะครับ3ความปลอดภัยทางพลังงานเน้นที่การจำกัดราคาแหล่งพลังงานรัสเซียและช่วยยูเครนนั้นฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานที่ถูกรัสเซียทำลายไปครึ่งหนึ่ง4นะครับการปล่อยตัวนักโทษและผู้ถูกเนรเทศทุกคนรวมทั้งนักโทษสงครามและเด็กๆที่ถูกเนรเทศไปที่รัสเซียนั้นจะต้องส่งกลับมาทั้งหมดนะครับ5ฟื้นฟูสภาพทางดินแดนของยูเครนและการยึดมั่นในกฎบัตรสหประชาชาติของรัสเซีย6เนี่ยรัสเซียจะต้องถอนกำลังและยุติการใช้ความรุนแรงและก็ฟื้นฟูชายแดนยูเครนรัสเซียนะครับข้อที่7นั้นเนี่ยครับก็คือความยุติธรรมรวมถึงการจัดตั้งศาลพิเศษเพื่อดำเนินคดีอาชญากรรมสงครามของรัสเซียนะครับ8ปกป้องสิ่งแวดล้อมป้องกันการทำลายสิ่งแวดล้อมโดยมนุษย์นะครับ9การป้องกันไม่ให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงบานปลายและ10การยืนยันการยุติสงครามรวมทั้งเอกสารที่ลงนามโดยฝ่ายที่เกี่ยวข้องข้อที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับข้อที่6กับข้อที่7ครับข้อเสนอนี้ที่รัสเซียนั้นไม่เห็นด้วยข้อที่6ก็คือการถอนทหารนะครับซึ่งรัสเซียบอกโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นยืนยันมาโดยตลอดนะครับว่าถ้าการเจรจานั้นจะเริ่มได้ก็ต้องเมื่อยูเครนนั้นยอมรับสถานภาพทางดินแดนที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้หมายความว่าอย่างไรหมายความว่าพื้นที่ที่รัสเซียยึดเอาไว้ต้องเป็นของรัสเซียเมื่อนั้นแหละครับรัสเซียถึงจะยอมเจรจาและที่สำคัญก็คือการที่จะไปดำเนินคดีนะครับกับบรรดาผู้นำของรัสเซียรวมถึงบรรดาหัวหน้าหน่วยกองทัพต่างๆในคดีก่ออาชญากรรมสงครามรัสเซียไม่เอาด้วยแน่นอนนั่นหมายความว่ารัสเซียแพ้สงครามแต่ถ้าดูในสมรภูมิรบวันนี้รัสเซียได้เปรียบอยู่นะฮะรัสเซียจึงไม่เข้าร่วมเจรจาเวทีนี้ซึ่งปูตินบอกว่าการกระทำของสวิตเซอร์แลนด์นั้นไม่เป็นกลางและมันเป็นเวทีปาหีเพื่อต้องการอุ้มยูเครนเท่านั้นเองและล่าสุดนั้นเนี่ยปูตินก็มองว่าวลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นไม่มีความชอบธรรมในการเจรจาใดๆอีกต่อไปเพราะอะไรเพราะสถานภาพของวลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นเนี่ยทางการเมืองมันจะต้องจบตั้งแต่เมื่อวันที่20 พฤษภาคมที่ผ่านมาวาระการดำรงตำแหน่งของเขาจบไปแล้วนะครับแต่วลาดิเมียร์เซเลนกี้นั้นประกาศกฎอัยการศึกไม่มีการเลือกตั้งวันนี้ก็เท่ากับว่าเซเลนกี้นั้นยึดอำนาจการปกครองในยูเครนไปเป็นที่เรียบร้อยปูตินบอกว่ามันไม่มีความชอบธรรมที่จะไปเจรจานะครับทีนี้เนี่ยแล้วถามว่าแล้วรัสเซียนั้นเปิดเรื่องของการเจรจาไหม
ปูตินเองหรือว่าคนในรัสเซียเองเนี่ยนะครับบรรดาแกนนำต่างๆในรัสเซียเปิดมาโดยตลอดว่ารัสเซียเองก็พร้อมที่จะเจรจาสันติภาพกับยูเครนนะแต่ว่าการเจรจานั้นต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่รัสเซียรับได้อย่างที่ผมบอกเงื่อนไขแรกเงื่อนไขหลักเลยนั้นยูเครนต้องยอมรับสถานภาพทางดินแดนที่รัสเซียนั้นเนี่ยครับปกครองอยู่ณปัจจุบันนี้คือหมายความว่าที่รัสเซียยึดไว้ยูเครนต้องยอมรับเสียดินแดนนี้ให้กับทางด้านรัสเซียนั่นเองทีนี้แล้วแผนสันติภาพเนี่ยเมื่อมันเดินมาเนี่ยนะครับมันคู่ขนานกันมันจะบรรจบอย่างไรมันก็มีแผนสันติภาพ12ข้อที่ถูกนำเสนอโดยจีนนะครับที่น่าสนใจและดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นยอมรับแผนนี้ด้วยแผนสันติภาพของจีนนั้นมีทั้งหมด12ข้อมีอะไรบ้างไปชมกันครับแผนสันติภาพที่ถูกเสนอโดยจีนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับข้อแรกนั้นขอให้เคารพต่ออธิปไตยของทุกประเทศข้อที่2นั้นละทิ้งวิธีคิดแบบสงครามเย็นข้อที่3หยุดทำตัวเป็นปฏิปักษ์หรือว่าเป็นศัตรูระหว่างกันข้อที่4ขอให้มีการกลับมาจัดเจรจาสันติภาพอีกครั้งหนึ่งข้อที่5ครับขอให้มีการแก้ไขปัญหาวิกฤตด้านมนุษยธรรมข้อที่6นั้นขอให้มีการคุ้มครองพลเรือนและเฉลยสงครามส่วนข้อที่7นั้นเนี่ยครับรักษาโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ไม่ให้ถูกโจมตีข้อที่8ลดความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ข้อที่9จัดให้มีการส่งออกธัญพืชข้อที่10ยกเลิกการคว่ำบาตรจากฝ่ายเดียวนะครับข้อที่11นั้นคงไว้ซึ่งเสถียรภาพของระบบอุตสาหกรรมและห่วงโซ่อุปทานส่วนข้อที่12ส่งเสริมการบูรณะฟื้นฟูหลังสงครามก็จะเห็นว่าหลายข้อของจีนนั้นก็ตรงกับทางด้านฝั่งของยูเครนนะครับและทำไมมันไปกันไม่ได้ก็อย่างที่บอกครับข้อหลักเลยก็คือฝั่งของยูเครนนั้นจะไปบังคับให้รัสเซียนั้นเป็นผู้แพ้สงครามนั่นเองทางพฤตินัยนะฮะโดยทางพฤตินัยคือให้แพ้สงครามซึ่งแน่นอนครับรัสเซียเขาไม่ยอมรับในข้อนี้ดังนั้นการเจรจาสันติภาพที่จะเกิดขึ้นวันที่15วันที่16มิถุนายนนี้เนี่ยมันเป็นการเจรจาที่เรียกว่าคงหาข้อยุติยังไม่ได้นะครับซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็บอกว่าและชาติมหาอำนาจไม่ได้เข้าไปร่วมคู่ขัดแย้งไม่ได้เข้าไปร่วมแล้วมันจะยุติอย่างไรนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นทีนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเมื่อมันเป็นแบบนี้เมื่อสันติภาพยังหาข้อยุติไม่ได้ในสนามรบเองก็ยังคงที่จะสู้รบกันอย่างต่อเนื่องแล้วจะทำอย่างไรล่ะครับนั่นก็คือสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นกำลังร้องขอไปยังชาติตะวันตกไปยังพันธมิตรโดยเฉพาะชาติที่จัดหาอาวุธให้กับพวกเขาเซเลนสกี้ขออะไรครับคุณผู้ชมครับขออาวุธมาแล้วนะฮะเขาก็ให้กันมาเยอะแล้วขอเงินก็แล้วเขาก็ให้เยอะแล้วเหมือนกันนะครับก็ยังไม่สามารถที่จะเอาชนะสงครามได้เซเลนสกี้บอกว่าไงรู้ไหมฮะเซเลนสกี้บอกว่าไอ้ที่ยูเครนเนี่ยยังไม่สามารถเอาชนะรัสเซียได้เพราะอะไรเพราะตะวันตกเนี่ยไปจำกัดครับจำกัดการใช้อาวุธส่งอาวุธมาแล้วบอกว่าห้ามโจมตีเข้าไปในแผ่นดินของรัสเซียเซเลนสกี้บอกว่ายกเลิกข้อนี้ได้ไหมเราขอใช้อาวุธของตะวันตกเนี่ยโจมตีแผ่นดินรัสเซียจนกระทั่งล่าสุดครับโจไบเดนผู้นำของสหรัฐนั้นเนี่ยครับไปงานพิธีจบของโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์ก็พูดชัดเจนเลยครับว่า1ทางด้านสหรัฐอเมริกายังคงยืนยันเช่นเดิมไม่ส่งทหารไปช่วยยูเครนรบ2เนี่ยครับอาวุธที่ให้ไปนั้นให้ยูเครนเพื่อป้องกันตัวเท่านั้นแต่ไม่ได้ต้องการให้ไปโจมตีนะครับพื้นที่ของรัสเซียเพราะนั่นหมายความว่ามันจะทำให้สงครามนั้นขยายใหญ่บานปลายมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกับเจคซัลลิแวนก็ออกมายืนยันในลักษณะเดียวกันในทำนองเดียวกันแม้แต่ทางด้านเปโตรซานเชสผู้นำของสเปนก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมก็ยืนยันแบบนี้เหมือนกันครับว่าให้อาวุธไปให้ไปป้องกันตัวนะไม่ได้ให้ไปเพื่อใช้ขยายสงครามนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งครับที่พูดถึงเรื่องนี้โอลาฟโชครับโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีโอลาฟโชเนี่ยถูกผู้ลี้ภัยชาวยูเครนที่ไปอาศัยในเยอรมนีเนี่ยตั้งคำถามกับเขาตอนที่เขาไปหาเสียงครับถามเขาว่ายังไงถามเขาว่าเมื่อไหร่เยอรมนีนั้นจะส่งอาวุธทอรัสเนี่ยนะครับขีปนาวุธทอรัสเนี่ยให้กับยูเครนสักทีละโอลาฟโชบอกว่าเราไม่ส่งฮะเราไม่ส่งเพราะอะไรทอรัสนั้นเป็นขีปนาวุธเนี่ยครับที่คล้ายๆกับเจ้าสตอร์มชาโดของอังกฤษครับแต่พิสัยทำการมันไกลกว่าที่ไม่ส่งเนี่ยนะครับโอลาฟโชบอกว่าเราหวั่นวิตกกังวลว่าเอาเจ้าทอรัสไปเนี่ยยูเครนจะเอาไปโจมตีเข้าไปยังดินแดนของรัสเซียนั่นข้อหนึ่งครับข้อที่2ครับทอรัสนั้นเนี่ยถ้าจะเอาไปใช้งานทางด้านโอลาฟโชบอกว่ามันต้องใช้ทหารของเยอรมนีเนี่ยไปควบคุมสั่งการครับเพราะเขาไม่เชื่อฝีมือของทหารยูเครนว่าจะควบคุมเจ้าทอรัสได้ดังนั้นเมื่อเอาทหารเยอรมนีไปควบคุมนั่นหมายความว่าเยอรมนีนั้นกำลังกระโดดลงไปในเวทีของความขัดแย้งนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยโอลาฟโชบอกว่าไม่ทำและเราจะไม่ส่งให้นะครับในขณะที่ทางด้านวิกเตอร์ออร์บานครับผู้นำของฮังการีนั้นออกมาบอกเลยว่าวันนี้นาโต้เองเนี่ยพยายามพูดถึงเรื่องของ
ความกลัวที่มีต่อรัสเซียบอกว่ารัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามแล้วเขาบอกว่าการนาโต้พูดแบบนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสทำให้ความขัดแย้งบานปลายและมันจะทำให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ได้ในอนาคตเขาเลยประกาศเลยครับว่าฮังการีจะไม่เอาตัวเองนั้นเข้าไปยุ่งกับสถานการณ์ความขัดแย้งโดยเฉพาะทางด้านทหารที่เกี่ยวข้องกับนาโต้เช่นเดียวกับทางด้านมัตติโอ ซัลวินีนะครับอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีของทางด้านอิตาลีก็ออกมาบอกเช่นเดียวกันว่าล่าสุดที่เยนสโตเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้นั้นเนี่ยไปพูดบอกว่าอยากให้ชาติสมาชิกนาโต้ส่งอาวุธให้กับยูเครนและอนุญาตให้ยูเครนโจมตีแผ่นดินรัสเซียคุณกำลังเป็นผู้ชายที่อันตรายมากมัตติโอ ซัลวินีบอกแบบนี้นะฮะเพราะบอกว่าคุณกำลังจะลากสถานการณ์สงครามครั้งนี้ไปสู่สงครามโลกครั้งที่3แล้วเขาบอกเลยว่าอิตาลีไม่เอาด้วยอิตาลีจะไม่ส่งทหารของตัวเองนั้นไปเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตในพื้นที่ของยูเครนอย่างเด็ดขาดนี่เป็นเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังระอุเลยทีเดียวยูเครนเองก็ดูเหมือนว่าล่าสุดนั้นอยากจะจบแต่ถือสันติภาพของตัวเองฝั่งรัสเซียก็พร้อมเปิดที่จะพูดคุยแต่ก็มีสันติภาพฉบับของตัวเองแล้วหนทางทั้งหมดนั้นจะมาบรรจบมาเจอกันที่ไหนยังไม่มีใครทราบแต่นี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชม